อ๋อใช่ลดลงของเอาออกเอานี้ออกทิ้งเนี่ยมันจะอยู่ป่ะล่ะสั้นกว่ากันอะไรเนี่ยก็มันสั้นกว่าแต่ว่าจะเอา2 อันไงอันนั้นอีกอันประกบเพราะว่าอันเนี้ยมันดีไม่ได้มันติดหัวเนี่ยมันอยู่รถผูกไฟมั้งฮะปุ๊กมาจับตรงนี้ไหมนั่งดีๆนะนี่จับตรงนี้จะบอกแล้วว่าปลอกดินจะแกะที่มันไปถูกมันมากเรื่องลบเตะไม่ขึ้นเลยแล้วแย่ไม่ได้แย่ได้ป่ะเลยรูแล้วป่ะเลยรูแล้วแต่อันนี้จะตรงรูกันตายแล้วมองไม่เห็นไม่ตรงบางทีเขาเจาะนี่รูไม่ตรงกันไม่แต่เราก็จับเฉียงอะไรเงี้ยได้ไงเขาเจาะยิงทีเอียงมันคำไม่ได้ด้วยไงตรงแล้วมันมีบล็อกลมเพราะว่าแบตนั่นเดียวไฟฟ้าตัดไฟฟ้าแล้วนี่เก็บด้วยเหรอวะพี่กิ๊กต้องเป็นแบตลืมยังไม่ได้ใส่ตรงนั้นเลยง้างแตกอย่างนี้นะเอาแผ่นลื่นแป๊ดเลยนะราคาเอามาอีกแผ่นเพราะว่ามันคนละมุมกันซ้อนไปเลยเดี๋ยวมันชนไม้ขึ้นมาไม้ดันข้างล่างเหรอเอามือไปแล้วให้เยอะมากตรงนี้มันจะหลุดไปหลังไม่ตรงอีกปุ๊บไปหลังน็อตไม่ตรงดันมาเลยเดี๋ยวเอากระเบื้องแผ่นนั้นปิดเลยดันมา
ลองดึงค่อยๆดึงออกไปดิค่อยๆดึงออกไปดิมันมีรูอยู่อ่ะดันมาอีกดัน ไม่ต้องอยู่นี่ ดันมันไม่ตรงต้องรู้ว่ามันต้องมันเอียง โอ้ยไหนอะไม่เจอไอ้ไม่เจอแปรไม่เจอแปรเลยอ่ะปุ๊บ เอียงต้องน่าจะขึ้นดิเนาะดูรอยทุกคนครับนั่นแหละที่เราเอง ขึ้นรูนี้เลยไงเพราะรูนี้มันก็ผุอ่ะลองดันดันมาเลยดันมาอีกดันต่อไปรูนี้ไม่เจอแปรอะไม่เจอแปรดึงกลับไปมันมิ่นดึงเดี๋ยวนะไม่ต้องรู้ ต้องขึ้นอีกหน่อยอ่ะแต่ว่าดูรอยจริงๆเนี่ยแบบกระเบื้องแมว มันมองไม่เห็นเรื่องของมันมองไม่เห็นบ้านนี้มันหัวกระเบื้องน่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่เจอเฮ้ยแต่เสียวมากเลยเมื่อกี้แม่เหยียบมันพัวลงไปเลยดีว่าแม่เอามือจับรอดตอนขึ้นมาทีแรก มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นรูกระเบื้องของแผ่นมากมันไม่เห็นรูกระเบื้องของแผ่น ไอ้ที่ยิง200มันไม่ตรงเท่านั้นเลยอะให้เขายิงอะ มันไม่ตรงว้ายยิงต้มยิงเตะเอามาใส่เลยเอาแผ่นนี้ใส่ค่ะเอาแผ่นนี้ไปใส่ต้องใส่ทางนู้นนี่มันจะกระเด็นเพราะว่ามัน เขามันล่างกันแล้วไม่ทับกัน ตรงรูสักรูไหมดึงไม่ตรงแล้วก็ไม่ตรงไปอีกรูมันอยู่นี่เลยดันเข้ามา
ไม่ได้นะเยอะลำ เข้าได้ดิ ออกไปเลย ทั้งหมดเลย เจาะไม่ใช่เจาะจะแตกไหมเนี่ยมันแข็งมากเลยนะยิ่งจับดันเข้ามาดูไม่เข้ามาอีกยังไม่เห็นอีกอันข้อดูต้องมันนิดนึงหมดยัง
เก็บพวกนั้นออกติดแล้วนะดันมาให้น็อตจับได้ จับตัวเด็กได้ตรงนี้กดแน่น หมุนแน่นยังไม่แตกเลย ถ้าอันใหม่นะเป๊ะแตกเลยที่เราลืมเน็บเลยใช่ไหมแต่เน็บเลยซ้อนแค่ลืมอะซ้อนแค่นี้ละอันนี้ปุ๊บเอาไปเอาอันยาวขึ้นมาอันยาว2 อันเอาขึ้นมาซ้อนไว้เลยแล้วก็ไม่ได้เน็บน็อตรูนะปุ๊บเก็บน็อตไปด้วยน็อตตรงนั้นนะน็อตอ้าวตัวนู้นมัน